คุณเบื่อไหมคะ กับปัญหาท่ออุดตัน นอกจากจะทำให้การระบายน้ำมีปัญหา ยังส่งผลให้น้ำเน่าเสีย และส่งกลิ่นเหม็นเน่าอีกด้วย ทุกปัญหาจะหมดไป ใช้นี่สิคะ ถังดักไขมัน เวฟคิด ช่วยลดปัญหาท่ออุดตัน น้ำเน่าเสียขจัดกลิ่นเหม็นภายในห้องครัว ตัวถังและฝาผลิตจากโพลีเอทิลีนเฮกซีนโคโพลิเมอร์ C6 พลาสติกใหม่ 100% แข็งแรง ทนทาน รับแรงกดดัน แรงกดทับได้ดี คนเหยียบยังไงก็ไม่มีแตก ท่อต่อแยก ถอดได้ ติดตั้งง่าย มีความยืดหยุ่น เวฟยังตอบโจทย์ทุกพื้นที่ทั้งบ้านเดี่ยวและคอนโด สามารถติดตั้งใต้ซิงค์ล้างจานก็ได้ หรือจะฝังดินก็ดี มีใครให้มากกว่าเวฟไหมคะ ประกันสุดคุ้มนาน 3 ปี แข็งแรง ทนทาน เพิ่มปริมาณอีก 10% คำเตือน โปรดระวังของปลอมลอกเลียนแบบ เพราะเวฟได้ยื่นจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว